วันนี้คนในวัดเป็นโควิดไป2 คนก็ได้มาจากคนนอกวัดแหละไม่ต้องมายิ้ม ภาวนานะบางทีมันก็มีของเล่นเยอะแยะนี่เพราะเป็นผลของสมถะกรรมฐานของสมาธิของเล่นเยอะแยะบางคนจะเล่นของเล่นจนลืมของจริงที่ก็รู้โน่นรู้นี่บางอย่างก็พิสูจน์ได้บางอย่างก็พิสูจน์ไม่ได้อย่างพิสูจน์ไม่ได้เช่นระลึกชาติเนี่ยระลึกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้สังเกตดูพวกระลึกชาติระลึกได้แต่ล้วนจะเป็นคนใหญ่คนโตมาเกิดทั้งนั้นเลยไม่มีระลึกนะเป็นหมามาเกิดเป็นแมวมาเกิดเลยไม่เห็นมีเลยนะมีแต่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นคนเก่งสารพัดเป็นเรื่องกำกวมนะเราไม่มีคนจะชี้ขาดว่าจริงไม่จริงไม่ไปสนใจมากหลวงพ่อได้ยินคนระลึกชาติเป็นพระนเรศวรมาเกิดเนี่ย5-6 คนนะท่านแบ่งภาคได้ธรรมะเราไม่มีความกำกวมนะเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อะไรมีไม่ใช่ไม่มีแต่สำหรับคนที่ยังมีกิเลสอยู่นะยังเชื่อถืออะไรไม่ได้เมื่อก่อนที่สุรินทร์สมัยหลวงปู่ยังอยู่ถ้าพระทั้งเนรที่ชอบเล่นรู้โน่นรู้นี่เห็นผีนี่เรื่องปกติเลยนะเห็นไปเห็นมาแยกไม่ออกที่มันนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยคนหรือผีจะเริ่มมีปัญหาแล้วมีเนรคนหนึ่งจิตไวมากเลยเป็นเนรนะเราจิตไวกลางคืนเนี่ยแทนที่จะภาวนาแบบเที่ยวไปดูว่าพระทางวัดเนี่ยองค์ไหนทำอะไรบ้างองค์ไหนภาวนาถูกองค์ไหนไม่ภาวนารู้หมดเลยเป็นพระนะกลัวให้ฉายาเนรว่าเนรสังฆราชรู้สึกน่ากลัวหลวงปู่ว่าห้ามแล้วห้ามอีกห้ามก็หยุดไปนิดนึงเดี๋ยวก็เล่นอีกชอบมันสนองกิเลสออกรู้ออกเห็นได้พอสิ้นหลวงปู่ไม่มีคนควบคุมเตลิดเลยแยกแยะไม่ออกอันนี้จิตตัวเองหรือจิตข้างนอกคุมตัวเองไม่อยู่วันหนึ่งนั่งอยู่ในวัดนะเห็นลิงมาตัวหนึ่งนะก็ลืมตัวเองว่าเป็นเนรคิดว่าตัวเองเป็นลิงกระโดดขึ้นต้นไม้นะแพลวๆขึ้นยอดไม้ไปแล้วพออยู่บนต้นไม้มองลงไปที่ท้องนาเห็นกวายนะความรู้สึกแบบกวายก็เกิดขึ้นแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้ากวายอยู่บนต้นไม้ก็ตกกวายมันไต่ต้นไม้ไม่เป็นเนี่ยตกลงมาพี่ชายเป็นพระนะพาไปหาหมอสึกไปพอรักษาหายกลับมาบวชอีกพอนั่งสมาธิปุ๊บจิตออกนอกทันทีเลยเพราะมันเคยชินคุมตัวเองไม่ได้หลายรอบนะเพี้ยนไปหลายรอบสุดท้ายทนไม่ไหวฆ่าตัวตายเลยงั้นไอ้เรื่องออกรู้ออกเห็นข้างนอกอะไรเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยอันตรายมากเลยพวกเราจะชอบ
บางคนเนี่ยอาศัยเที่ยวรู้จิตคนโน้นคนนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เที่ยวบอกเข้าไปเรื่อยๆคนเขาก็นับถือเมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบมาในวัดเนี้ยมานั่งอยู่ใครเดินผ่านว่าจิตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้เขานับถือเนี่ยจะได้เงินได้อะไรหลวงพ่อรู้หลวงพ่อไม่ให้เข้าวัดพวกนี้ส่วนใหญ่สุดท้ายลงท้ายไม่ได้ดีนะเพี้ยนแยกไม่ออกระหว่างของจริงกับของปลอมธรรมะของพระพุทธเจ้านะเป็นของจริงเป็นสัจธรรมของเล่นอย่าเอาไปเล่นเลยเสียเวลาเอาของจริงๆของจริงที่สูงที่สุดเลยนะคืออริยสัจสี่ต้องเรียนเรื่องอริยสัจสี่ขั้นแรกก็เรียนในภาคปริยัติก่อนจะได้รู้อริยสัจสี่เรื่องทุกข์อะไรคือทุกข์เราก็คิดแต่ว่าอกหักรักคุดเป็นทุกข์อะไรอย่างนี้อันนั้นมันทุกข์ธรรมดานะไม่ใช่ทุกขสัจสิ่งที่เป็นทุกขสัจที่บอกสังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาโดยสรุปขันธ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นทั้งห้าเนี่ยคือตัวทุกข์ขันธ์มีสองส่วนนะขันธ์ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นกับขันธ์ที่ไม่ได้เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นขันธ์ที่พวกเรามีเนี่ยเป็นขันธ์ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นได้ทั้งหมดแหละอย่างร่างกายเราก็ยึดนี่ตัวเรานี่ของเราความรู้สึกสุขทุกข์ในร่างกายก็เราสุขเราทุกข์ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ในใจก็เป็นเราสุขเราทุกข์เราเฉยเฉยอย่างเงี้ยกุศลอกุศลทั้งหลายนะก็เป็นเราโลภเราโกรธเราหลงนะมันเป็นเข้าไปยึดนะพอยึดแล้วก็เป็นตัวเราเป็นของเราขึ้นมาจิตนะเป็นของที่เรารักใคร่หวงแหนที่สุดนะสำคัญมั่นหมายมากที่สุดว่านี่คือตัวเราอย่างในเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามีเราอยู่คนหนึ่งแล้วเราคนนี้นะพอร่างกายนี้ตายเราตัวเนี้ยตัวเดิมนี่แหละก็ทิ้งร่างที่เน่าเปื่อยนี้ไปหาร่างใหม่อยู่เนี่ยเราจะมีความรู้สึกนะว่าจิตใจนี้คือตัวเราแล้วเป็นตัวเราอย่างเหนียวแน่นเลยอย่างร่างกายเนี่ยเราเห็นว่าเป็นตัวเราแต่เรารู้อย่างหนึ่งนะมันไม่ข้ามภพข้ามชาติพอตายแล้วก็ต้องทิ้งไว้แต่จิตเนี่ยเรารู้สึกว่าเอาข้ามภพข้ามชาติไปได้เมื่อได้ความยึดถือจิตเนี่ยจะเหนียวแน่นที่สุดความเห็นผิดว่าจิตคือตัวเราเนี่ยเป็นของที่เหนียวแน่นที่สุดดูยากที่สุดนะเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์ก็คือขันธ์ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยเฉพาะจิตเนี่ยยึดถือเหนียวแน่นที่สุดแล้วขันธ์อะไรที่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์อย่างพวกโลกุตระจิตทั้งหลายก็โลกุตระเจตสิกที่เกิดร่วมกับโลกุตระจิตอันนี้ไม่ใช่อุปาทานขันธ์อย่างในขณะจิตที่เกิดอริยมรรคเกิดอริยผลหรือจิตที่ทรงพระสมบัติอะไรอยู่เนี่ยนะใช้นิพพานเป็นอารมณ์จิตที่เป็นโลกุตระนะจะไม่ใช่จิตที่ถูกยึดถืออยู่แต่จิตเข้าถึงโลกุตระได้เพราะปล่อยวางไม่ยึดถือนี่จิตก็เกิดร่วมกับเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นโลกุตระก็เป็นโลกุตระเจตสิกไปด้วยอย่างสติก็เป็นโลกุตระเจตสิกสมาธิปัญญาอะไรที่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นอริยมรรคอริยผลในขณะนั้นก็เป็นโลกุตระพวกนี้ไม่ใช่ที่ตั้งของความยึดมั่นนี่เรียนอย่างนี้ยากเราเรียนของที่มีจริงของที่มีจริงก็คือขันธ์ห้าของเรานี่แหละซึ่งมันเรายึดเอาไว้ว่าเป็นตัวเราของเรานี่เรารู้แล้วนะว่าสิ่งที่เรียกว่าทุกข์
ก็คือตัวขันธ์ห้าที่เรามีที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้แหละเราต้องรู้ต่อไปอีกหน้าที่ต่อทุกข์คืออะไรคนส่วนใหญ่หน้าที่ต่อทุกข์คือหนีไม่ก็ละเจอทุกข์แล้วให้รีบละเสียอะไรนะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นนะท่านบอกว่าทุกข์ให้รู้ทำไมท่านไม่ได้ให้ละเพราะมันหนีไปไหนไม่ได้อย่างร่างกายเราอยู่ตรงนี้เราจะหนีไปไหนจิตใจของเราไปไหนมันก็เอาจิตไปด้วยถอดจิตออกไปข้างนอกนะขึ้นไปบนสวรรค์อะไรเนี่ยมันก็มีจิตไปด้วยมันหนีไม่ได้ทุกข์มันของประจำโลกประจำตัวเราอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้บอกให้หนีทุกข์นะท่านบอกทุกข์ให้รู้รู้ว่าไงรู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยร่างกายความรู้สึกสุขทุกข์ความจำได้หมายรู้ความปรุงดีปรุงชั่วความรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือวิญญาณคือจิตนั่นแหละเนี่ยเรียนรู้มันนะให้รู้อย่างที่มันเป็นเพราะเราจะรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นรู้กายอย่างที่กายเป็นกายเป็นอะไรกายเป็นของไม่เที่ยงกายเป็นทุกข์กายเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ความจริงของมันก็คือมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสังขารความปรุงดีปรุงชั่วมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราจะต้องเรียนให้เห็นความจริงเหล่านี้เรียกว่าทุกข์ให้รู้ความจริงของทุกข์คือรู้ความจริงของธาตุของขันธ์ของกายของใจตัวเองนี่แหละถ้าเรารู้ความจริงของกายของใจอย่างถ่องแท้นะรู้ความจริงร่างกายไม่ใช่ตัวเราสุขทุกข์ไม่ใช่ตัวเราความจำได้หมายรู้ไม่ใช่ตัวเราความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วไม่ใช่ตัวเราความรับรู้หรือจิตที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ตัวเราไม่มีนะขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราไม่มีในขันธ์ห้าไม่มีที่ไหนเลยนะถ้าเราเข้าใจธรรมะอย่างนี้ได้รู้แจ้งจริงอย่างจริงๆแท้ๆนะเราจะได้โสดาบันพระโสดาบันเนี่ยท่านรู้ความจริงว่าตัวเราไม่มีเพราะฉะนั้นเรามาหัดเรียนรู้ตรงไหนที่เราคิดว่าเป็นตัวเราเรียนรู้มันเข้าไปสังเกตมันเข้าไปดูมันเข้าไปเรารู้สึกร่างกายคือตัวเราดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวความจริงมันก็ฟ้องขึ้นมาเองกิเลสคือความโง่เขลามันทนสติทนปัญญาไม่ได้หรอกหัดรู้หัดดูไปเรื่อยๆดูร่างกายไปร่างกายเป็นตัวเราจริงหรือเปล่ามันเที่ยงไหมรู้สึกลงไปเรื่อยๆตามรู้ตามเห็นอย่างที่มันเป็นร่างกายเที่ยงไหมร่างกายที่หายใจออกเที่ยงไหมร่างกายที่หายใจเข้าเที่ยงไหมร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนเที่ยงหรือไม่นะเฝ้ารู้เฝ้าเห็นไปเห็นร่างกายเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้าแล้วก็มีธาตุไหลออกไม่ใช่ตัวเรามันเป็นแค่ก้อนธาตุอย่างร่างกายนี้มีลมไหลเข้าไปแล้วก็มีลมไหลออกมากินอาหารเข้าไปมีมวลมีธาตุดินไหลเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมามีธาตุน้ำดื่มเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาเนี่ยเฝ้ารู้สังเกตอยู่ที่ร่างกายเรื่อยๆนะก็จะเห็นความจริงของร่างกายไม่เที่ยงร่างกายไม่ใช่ตัวเราเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุหรือเวลาเรามีสติรู้สึกร่างกายเราจะรู้เลยร่างกายเนี่ยมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาหายใจออกก็ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์ยืนก็ทุกข์เดินก็ทุกข์นั่งก็ทุกข์นอนก็ทุกข์เคลื่อนไหวก็ทุกข์ไม่เคลื่อนไหวก็ทุกข์เนี่ยเฝ้ารู้ไปเลยนะหิวก็ทุกข์อิ่มก็ทุกข์กระหายน้ำก็ทุกข์นะกินน้ำเยอะไปก็ทุกข์ไม่มีอย่างอื่นมีแต่ทุกข์นะ
เนี่ยให้เรามีสติรู้สึกร่างกายของเรานี่เรียกว่าหัดรู้ทุกข์สุดท้ายเราก็เห็นนะร่างกายมันไม่เที่ยงเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าเดี๋ยวก็ยืนเดินนั่งนอนเดี๋ยวเคลื่อนไหวเดี๋ยวหยุดนิ่งร่างกายมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาทำไมเราหายใจเข้าแล้วเราก็ต้องหายใจออกหายใจเข้าไปแล้วมันก็ทุกข์นะก็ต้องหายใจออกแก้ทุกข์หายใจออกเรื่อยๆก็ทุกข์อีกต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์อีกทำไมเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถนั่งนานๆก็ไม่ไหวใช่ไหมต้องลุกขึ้นเดินนั่งนานเดินนานเมื่อยต้องลงไปนอนอะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถนั่งก็เมื่อยก็ต้องขยับไปขยับมาเปลี่ยนอิริยาบถย่อยๆเมื่อยมากๆก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถใหญ่ลุกขึ้นขยับแข้งขยับขาเวลานอนอยู่นะกลางคืนไม่ได้นอนนิ่งๆนอนพลิกไปพลิกมาทำไมต้องนอนพลิกไปพลิกมามันทุกข์มันปวดมันเมื่อยก็ต้องขยับเพื่อหนีทุกข์เนี่ยมีสติรู้นะนอกจากเห็นไม่เที่ยงแล้วก็จะเห็นมีแต่ทุกข์อ่ะมีแต่ทุกข์ล้วนๆเลยในร่างกายเนี้ยแล้วก็เป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราร่างกายก็เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมดินไม่ใช่เราน้ำไม่ใช่เราลมไม่ใช่เราไฟไม่ใช่เรานะเนี่ยเฝ้าแยกกายลงไปแยกร่างกายออกไปนะเป็นก้อนธาตุธาตุดินธาตุดินไม่ใช่เราอย่างกระดูกเนี่ยเป็นเราซะที่ไหนอ่ะผมเป็นเราที่ไหนล่ะเห็นไหมอย่างเราว่าเวลาผมมันอยู่บนหัวเราบอกผมเราพอผมเราร่วงลงมานะลงไปอยู่ในจานข้าวสะอิดสะเอียนกินไม่ลงยิ่งผมคนอื่นนะยิ่งรังเกียจมากอะไรเงี้ยดูไม่ได้เป็นวัตถุนะสุดท้ายความจริงมันก็ฟ้องว่าจริงๆร่างกายเป็นวัตถุเป็นสมบัติของโลกอย่างบางคนก็ฟันหักไปฟันหลุดนะฟันหลุดออกจากปากเห็นไหมใครเห็นว่าฟันที่หลุดออกไปเป็นตัวเราบ้างไหมไม่เป็นนะใช่ไหมรู้สึกได้แล้วพอมันหลุดออกไปเท่านั้นไม่เป็นเราแล้วเวลาเราตัดผมอะผมหลุดออกไปรู้สึกผมเป็นตัวเราไหมแต่บางทีคิดว่าผมของเรานะผมของเราเอาไปขายได้ผมยาวๆเนี่ยไปขายได้พวกที่ชอบใช้ผมปลอมนะบางทีคนตายแล้วเขาก็ไปตัดเอามาที่บ้านพวกเราก็อาจจะมีนะที่ไปซื้อผมปลอมมาถ้าไม่ใช่เส้นใหญ่สังเคราะห์เอาผมจริงๆมาอาจจะเป็นผมของคนตายนะเห็นไหมเสียงเปลี่ยนแล้วนะกลางค่ำกลางคืนเอาผมฉันมาอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรที่มันติดตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่เนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นเรานะพอมันแยกออกไปเรารู้สึกมันไม่ใช่ตัวเราแล้วอย่างคนเป็นเบาหวานแล้วตัดขาออกไปนะตัดขาออกไปใครรู้สึกว่าขาเป็นเราบ้างไอ้ที่ตัดออกไปไม่มีหรอกไม่รู้สึกหรอกนะที่มันรู้สึกเป็นเราแล้วมันมารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเราก็เลยสำคัญมั่นหมายว่านี่ตัวเราของเราพอมันแยกออกไปแล้วไม่ใช่เราแล้วนะฟันหลุดออกไปนะผมร่วงออกไปหนังถลอกออกไปอะไรเงี้ยก็ไม่มีเราแล้วเนี่ยมีสติรู้สึกอยู่ในร่างกายเรื่อยๆนะอย่างนี้เรียกว่ารู้ทุกข์นี่รู้ตัวที่หนึ่งนะคือตัวรูปตัวร่างกายหัดดูไปเรื่อยเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ในร่างกายเราไม่ได้มีแต่วัตถุเป็นตัวรูปเฉยๆมันมีความรู้สึกด้วยรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์อย่างอากาศร้อนจัดๆเนี่ยมากระทบร่างกายรู้สึกเป็นทุกข์อากาศเย็นจัดๆมากระทบร่างกายก็รู้สึกเป็นทุกข์ร่างกายเราเรียกว่ารูปนะเป็นตัวรูปธรรมชาติของรูปเนี่ยมีลักษณะสำคัญก็คือแตกสลายได้ด้วยความร้อนด้วยความเย็นอะไรเงี้ยอากาศเย็นจัดร่างกายก็อยู่ไม่ไหวอากาศร้อนจัดร่างกายก็อยู่ไม่ไหวเวลาอากาศเย็นจัดเนี่ยร่างกายไม่สบาย
มีความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายเราเจตนาให้ร่างกายเป็นทุกข์ไหมเวลาเจออากาศหนาวจัดเนี้ยหรือร้อนจัดเนี้ยเราไม่ได้เจตนาให้ความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายนะความทุกข์มันมาเองมันมาเองห้ามมันก็ไม่ได้อย่างเราไม่สบายอย่างเงี้ยเจ็บป่วยอยู่ในร่างกายเจ็บตัวโน้นเจ็บตัวเนี้ยถ้าสั่งได้ถ้าห้ามได้เป็นอัตตาตัวตนเราก็สั่งว่าจงอย่าเจ็บแต่นี่เราสั่งไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราคอยรู้สึกอยู่ในร่างกายนะนอกจากเห็นร่างกายแล้วเราจะเห็นเวทนาในร่างกายด้วยนะหรือมันจะเห็นตามกันมาร่างกายมันมีความรู้สึกนั่งนานๆมันเมื่อยไหมความปวดความเมื่อยก็เป็นทุกขเวทนาในกายนะเฝ้ารู้เฝ้าดูเราไม่ได้เชิญมันเมื่อยเองมันปวดเองมันไม่สบายมันเจ็บตรงโน้นเจ็บตรงนี้ห้ามมันไม่ได้เนี่ยมีสตินะอย่างนี้เรียกว่ารู้ทุกข์นี่เวทนาไม่ได้มีแต่เวทนาในร่างกายเวทนาอยู่ในใจด้วยใจเราเดี๋ยวก็สุขใจเราเดี๋ยวก็ทุกข์ใจเราเดี๋ยวไม่สุขไม่ทุกข์ทั้งวันจิตใจเราก็หมุนเวียนอย่างนี้มีเวทนาหมุนเวียนอยู่ในจิตใจตลอดเวลาตัวเวทนานี้ก็เรียกว่าตัวทุกข์เหมือนกันนะตัวทุกข์แล้วก็มีสตินะท่านบอกทุกข์ให้รู้ดูลงไปเวลาความสุขเกิดขึ้นความสุขเที่ยงหรือไม่เที่ยงความสุขก็ไม่เที่ยงนะเวลาความทุกข์เกิดขึ้นในใจเราเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงไม่มีใครมีความทุกข์ตลอดเวลาหรอกไม่มีใครมีความสุขตลอดเวลาเนี่ยเรามีสตินะใจเรามีความสุขก็รู้ใจเราทุกข์ก็รู้ใจเราเฉยๆก็รู้เฝ้าดูไปสุดท้ายเราก็เห็นความจริงของเวทนาเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นะเป็นของไม่เที่ยงเป็นของที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลายเป็นของที่บังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราคำว่าทุกข์เนี่ยมี10 ชนิดนะคำว่าทุกข์อ่ะแต่ทุกข์ที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะเรียนให้เห็นทุกขลักษณะนะตอนนี้เราจะดูทุกขลักษณะคือลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวทุกขังเนี่ยไม่ได้แปลว่าความทุกข์เจ็บปวดในร่างกายอะไรไม่ใช่นะมันกว้างกว่านั้นสังขารทั้งหลายคือสิ่งที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นทั้งหลายคือรูปนามขันธ์5ของเรานี่แหละนะเรียกว่าสังขารนะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์เป็นทุกข์หมายถึงว่าถูกบีบคั้นให้แตกสลายร่างกายของเรานี้ก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลายอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกสุขทุกข์ความสุขก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลายเวลามีความสุขนะรักษาให้ดียังไงก็รักษาไม่ได้นะมันถูกบีบคั้นให้แตกสลายไปเสื่อมไปสิ้นไปนะตัวนี้เรียกว่าทุกขลักษณะนะส่วนในการที่ว่าทุกข์ให้รู้อะไรเนี่ยอันนี้เรียกทุกขสัจเห็นไหมแค่คำว่าทุกข์นะก็มีเยอะแยะเลยสารพัดทุกข์เลยไอ้ทุกข์อย่างที่คนทั่วไปมีอย่างปวดปวดฉี่อะไรเงี้ยเป็นทุกข์นะเป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่งเป็นทุกข์ธรรมดาโลกนะทุกข์ที่เราจะต้องเรียนเนี่ยคือทุกขลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียนอนิจจังทุกขังอนัตตาจนกระทั่งเห็นความจริงของทุกขสัจเห็นความจริงคือรูปนามขันธ์5เนี่ยคือตัวทุกข์นะถ้าเห็นตรงนี้ได้จิตจะสลัดคืนไม่ยึดถือในรูปนามขันธ์5ถ้าไม่ยึดถือที่สุดของทุกข์ก็บรรลุพระอรหันต์กันตรงนั้นแหละตรงที่ปล่อยวางความยึดถือขันธ์5ได้ทั้งหมดตัวสุดท้ายที่จะปล่อยวางยากที่สุดนั่นคือจิตเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยวางจิตได้เนี่ยก็คือปล่อยวางทั้งหมดละนี่เราจะปล่อยวางจิตได้ปล่อยวางขันธ์5ได้ก็ต้องตามรู้ตามเห็นขันธ์5ตามความเป็นจริงความเป็นจริงของมันคือมันไม่เที่ยงมันถูกบีบคั้นให้แตกสลายมันไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาตรง
ไม่เที่ยงถูกบีบคั้นนี่คือตัวทุกข์ทุกขตาเรียกทุกขตาอนิจจตาไม่เที่ยงทุกขตาถูกบีบคั้นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเราความไม่ใช่ตัวตนเรียนไตรลักษณ์เรียนให้ไตรลักษณ์บางคนก็ดูร่างกายเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียนจิตใจเห็นทุกอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ละคนไม่ต้องเรียนทั้งหมดหรอกนะเรียนแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยอันใดอันหนึ่งเท่านั้นแหละพออย่างภาวนาไปนะจนกระทั่งวางร่างกายได้วางความรู้สึกนึกคิดได้เข้ามาที่จิตล้วนๆเนี่ยบางท่านเห็นจิตเป็นอนิจจังนะเป็นอนิจจตาท่านก็สลัดคืนจิตให้โลกปล่อยวางจิตบรรลุพระอรหันต์บางท่านโดยเฉพาะพวกทรงฌานเนี่ยจิตมีความสุขเยอะภาวนาไปแล้วมีแต่ความสุขจนวันหนึ่งบารมีแก่กล้าแล้วปัญญาแก่กล้าเห็นความจริงตัวจิตนั่นแหละตัวทุกข์ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทุกข์เท่าตัวจิตนะอันเนี้ยเห็นความจริงแล้วว่าตัวจิตคือตัวทุกข์มันถูกบีบคั้นตลอดเวลาจิตก็จะสลัดคืนจิตให้โลกบรรลุพระอรหันต์บางท่านก็เห็นจิตเป็นอนัตตาท่านสลัดทิ้งไปเลยก็เป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตานะไม่ต้องเรียนทีละ3อย่างหรอกอย่างเดียวก็พอแล้วเอาให้ได้จริงๆเท่านั้นแหละถนัดเห็นอนิจจังของร่างกายจิตใจก็ดูอนิจจังถนัดเห็นทุกขตามันถูกบีบคั้นร่างกายก็ถูกบีบคั้นจิตใจก็ถูกบีบคั้นอะไรเงี้ยก็ดูทุกขตาไปในมุมของทุกขตาบางคนถนัดมุมอนัตตาก็ดูอนัตตาไปคนทั่วๆไปพื้นอะไรเนี่ยก็เห็นอนิจจังไปส่วนใหญ่พวกทรงสมาธิทรงฌานนะจะบรรลุด้วยการที่เห็นจิตเป็นทุกข์เห็นทุกขตาของจิตแล้วพวกปัญญากล้าก็จะเห็นอนัตตาแล้วปล่อยวางเห็นอนัตตาเพราะหน้าที่ของเรานะไม่ใช่หนีทุกข์ให้รู้ทุกข์อะไรเรียกว่าทุกข์ขันธ์ห้าที่พวกเรามีอยู่นี่เรียกว่าทุกข์หน้าที่ทุกข์ต่อทุกข์คือการรู้อย่างที่มันเป็นการรู้ตามความเป็นจริงเป็นกระบวนการที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานเรารู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นไปเรื่อยๆถนัดรู้กายก็รู้กายไปถนัดรู้เวทนาก็เริ่มจากเวทนาถนัดดูจิตก็เริ่มจากจิตไปนะถนัดอันไหนก็เอาอันนั้นแหละอย่างเจ้าชายสิทธัตถะบารมีแก่กล้านะท่านบรรลุด้วยการเห็นอริยสัจเห็นสัจจบัพนะสัจจบัพเนี่ยอยู่ในธรรมานุปัสสนาที่สูงที่สุดงั้นระดับพระพุทธเจ้าท่านก็ไปเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นอริยสัจแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์พวกเราเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตที่เป็นกุศลอกุศลอะไรเนี่ยเอาเท่าที่ทำได้นะไม่ต้องเว่อจะเรียนปฏิบัติโดยการดูปฏิจจสมุปบาทอะไรเงี้ยทำไม่ได้จริงหรอกเพราะคนที่เห็นปฏิจจสมุปบาทนะจะเข้าใจปฏิจจสมุปบาทนะต้องรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจท่านพระอานนท์ท่านพระอานนท์ได้โสดาบันวันหนึ่งก็ไปทูลพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปฏิจจสมุปบาทที่พระองค์ว่าเป็นของลึกซึ้งนั้นปรากฏแก่ข้าพระองค์ว่าเป็นของตื้นๆไม่เห็นจะลึกเลยนะท่านบอกงี้นะนี่โสดานะท่านบอกท่านเข้าใจปฏิจจสมุปบาทแล้วพระเจ้าบอกอย่าพูดอย่างนั้นพระอานนท์ปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งนะงั้นพวกเราพูดตรงๆไม่มีปัญญาที่จะเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยใช้ปฏิจจสมุปบาทหรอกยากจริงรู้ไหมอะไรเป็นเหตุ
อะไรเป็นปัจจัยของอวิชชาแค่นี้ก็งงเต็กแล้วบอกให้จะรู้แจ้งแทงตลอดโอ้ยไม่ได้กินหรอกภาวนากันปางตายนะถึงจะรู้อาสวะเป็นปัจจัยให้เกิดอวิชชาอะไรทำให้อาสวะเกิดอวิชชาทำให้อาสวะเกิดอ้าวมันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันอาสวะหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้ท่องได้ว่ามีสี่อย่างกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะท่องได้แต่หน้าตาเป็นไงไม่เห็นนะไม่เห็นสภาวะแล้วอะไรคืออวิชชาความไม่รู้เหตุผลไม่รู้เหตุไม่รู้ผลไม่รู้ทั้งเหตุไม่รู้ทั้งผลนะไม่รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะไรไม่รู้ตั้งเยอะแล้วตรงไหนอวิชชานั่งคิดไปเรื่อยๆมันคือโน้นคือนี้ไม่ได้จิตไม่ได้กินหรอกฟุ้งซ่านแล้วตัณหาอุปาทานทำให้เกิดภพเกิดไงภพคืออะไรภพก็คือคนสองคนมาเจอกันมาพบกันรู้จักภพอย่างนั้นภพอย่างอื่นไม่รู้จักเห็นไหมภพจริงๆมีสองอันนะอย่างพวกเราขนาดนี้ภพแปลว่าเป็นที่เกิดของจิตที่ตั้งของจิตอย่างพวกเราตอนนี้เรามีภพเป็นมนุษย์นี่เป็นภพใหญ่นะภพเรียกว่าอุปัฏฐิภพภพโดยการเกิดมีภพอีกชนิดหนึ่งคือกรรมภพตัวเนี้ยถ้าเราภาวนาดีๆเราจะเห็นจิตเราสร้างภพตลอดเวลาสร้างโลกตลอดเวลานะเดี๋ยวร่างกายเราก็ยังเป็นคนเดี๋ยวใจเราก็เป็นเปรตเวลาใจเราโลภขึ้นมานั่นแหละเรามีภพเปรตอยู่ในใจแล้วเวลาเรามีความทุกข์เกิดขึ้นในใจนะเราสัตว์นรกมาขณะนั้นเกิดเป็นสัตว์นรกนะช่วงไหนชี้ขลาดตาขาวเซลล์จัดอะไรพวกเนี้ยก็ไปเป็นอสุรกายอสุรกายอสุระแปลว่าไม่กล้าหาญพวกไหนไม่กล้าหาญอย่างพวกเล่นคุณไสยพวกเล่นคุณไสยนะไม่กล้าไปสู้กับใครซึ่งหน้านะกลัวเจ็บก็ทำไสยศาสตร์ทำร้ายคนอื่นเนี่ยอย่างเนี้ยพวกไม่กล้าหาญก็เป็นภูมิของพวกอสุรกายพวกเซลล์จัดพวกกูเก่งกูอะไรต่ออะไรพวกโลภมากก็เป็นเปรตแล้วพวกที่เยอะที่สุดเลยคือพวกเดรัจฉานเดรัจฉานก็คือพวกมีโมหะรู้จักใจลอยไหมใจลอยวันละกี่ครั้งนับไม่ถ้วนหรอกแต่บางคนตอบฉะฉานใจลอยวันละครั้งเดียวตั้งแต่ตื่นจนหลับอันนี้คือเป็นเดรัจฉานตั้งแต่ตื่นจนหลับนะถ้าใจเรามีศีลมีธรรมนี่เป็นใจมนุษย์เกิดในภพมนุษย์ด้วยแล้วใจเราก็อยู่ในภพมนุษย์ด้วยบางคนมีหิริโอตตัปปะละอายใจที่จะทำบาปเกรงกลัวผลของการทำบาปเนี่ยถ้าจิตเราอัปเกรดขึ้นไปเงี้ยนะเราก็มีเทวธรรมขณะนั้นใจเราเป็นเทวดาถ้าขณะใดใจเราทรงสมาธิทรงฌานอยู่ใจเราก็เป็นพรหมนะงั้นในร่างกายของมนุษย์ในภพมนุษย์เนี่ยใจเราเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยๆภพน้อยๆเรียกกรรมภพเนี่ยตลอดเวลาเลยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเวลาที่เรานั่งสมาธิสังเกตไหมเวลานั่งสมาธินะบางทีจิตเราก็ไหลเข้าไปเกาะนิ่งๆอยู่นั่นก็ภพนะเมื่อไรจิตหยั่งลงไปสู่อารมณ์เมื่อนั้นแหละภพจิตพระอรหันต์ไม่หยั่งลงไปในอารมณ์แล้วโดยที่ไม่ได้เจตนานะมันไม่หยั่งทำไมไม่หยั่งเพราะรู้แจ้งแทงตลอดแล้วว่า
ภพทั้งหลายทั้งปวงหรือขันธ์ทั้งหลายทั้งปวงคือทุกข์ล้วนๆนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปเนี่ยเรียนรู้ทุกข์จนแจ่มแจ้งขนาดนี้นะจิตมันถึงจะวางแล้วจิตมันจะไม่หยั่งลงไปอย่างการภาวนาในรอบสุดท้ายยกสุดท้ายของการต่อสู้นะมันจะรวมลงมาที่จิตต่อสู้กันอยู่ที่จิตอันนี้หลวงปู่ดูลท่านเคยสอนหลวงพ่อมานะพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงบางคนได้ยินว่าให้ทำลายจิตนะโอ้ยสอนผิดไปทำลายมันทำไมนั่นเป็นแค่สำนวนไม่ได้ทำลายที่จริงก็คือรู้แจ้งแทงตลอดนะว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็ปล่อยวางได้อย่างเวลาเราภาวนานะเวลาเราภาวนาดีๆโดยเฉพาะอย่างพระอนาคามีนะจิตใจมีความสุขเยอะนะจิตทรงสมาธิอยู่อัตโนมัติอยู่สบายจิตมันไม่หลงเพลินไปทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วไม่หลงโลกนะมันทรงตัวสงบสงัดอยู่ภายในสบายมีความสุขแล้วจะผ่านตัวนี้ไม่ใช่ง่ายจิตมันมีแต่ความสุขนะแล้วจะเห็นว่าจิตเป็นตัวทุกข์แล้วปล่อยวางจิตมันเห็นได้ยังไงไม่เห็นแล้วบารมีเต็มนะวันหนึ่งภาวนาไปมีแต่ความสุขล้วนๆพอบารมีเต็มแล้วปัญญาแก่กล้าแล้วจิตมันพลิกตัวทีเดียวนะมันเห็นจากจิตที่เป็นบรมสุขเนี่ยกลายเป็นตัวทุกข์เลยเป็นทุกข์ที่น่าอัศจรรย์ทุกข์ที่พวกเรารู้จักเนี่ยมันคือทุกขเวทนาความรู้สึกทุกข์กายความรู้สึกทุกข์ใจแต่อันนี้คือตัวจิตไม่ได้มีทุกขเวทนาใจมีความสงบสันติมีความสุขอยู่นั่นแหละแล้วสติปัญญาแก่รอบนะเห็นมันไหวตัวทีเดียวเห็นชัดเลยมันคือตัวทุกข์ยิ่งดูก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะถึงจุดสุดท้ายมันระเบิดเลยนะมันสลายตัวไปจิตกระทั่งจิตผู้รู้เนี่ยมันยังเป็นวิญญาณขันธ์อยู่นะยังเป็นโลกิยะอยู่ตรงที่มันรู้แจ้งแทงตลอดว่ามันคือตัวทุกข์เรียกว่ารู้ทุกขสัจแจ่มแจ้งมันสลัดคืนมันสลัดคืนจิตให้โลกไปโยนทิ้งไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาแทนที่มันคือวิญญาณธาตุจากวิญญาณขันธ์นะสลัดวิญญาณขันธ์ทิ้งกลายเป็นวิญญาณธาตุเป็นธาตุรู้ธาตุรู้ตัวนี้บริสุทธิ์แล้ววิญญาณธาตุแต่เดิมไม่บริสุทธิ์มาเจริญกรรมฐานทำสมถะวิปัสสนามาเรื่อยๆนะค่อยๆซักฟอกขันธ์ห้าโดยเฉพาะตัววิญญาณตัวจิตใจเนี่ยจากตัวสกปรกมีอวิชชาซ่อนอยู่ก็รู้แจ้งแทงตลอดไปตัวจิตเองก็ตัวทุกข์ยิ่งตัวจิตผู้รู้เนี่ยเป็นตัวบรมทุกข์เลยเป็นต้นต่อของตัวทุกข์ต่างๆเลยนะพอรู้แจ้งแทงตลอดอย่างนี้นะมันสลัดวิญญาณขันธ์ตัวเนี้ยสลัดที่จิตผู้รู้ทิ้งเลยนะแล้วจิตมันก็จะเป็นอิสระไม่เกาะในขันธ์ห้าจิตมันจะพลากออกจากขันธ์ห้านะมันจะไม่เกาะในขณะที่จิตพวกเรามันจะหยั่งลงไปที่ขันธ์ห้าตลอดเวลาหยั่งลงไปในร่างกายของเราหยั่งไปในเวทนาของเราหยั่งไปในสัญญาของเราหยั่งลงในสังขารนะอันนี้ความดีของเราความเลวของเรานะหยั่งลงไปในจิตของเราจิตคือตัวเราเอาภาวนารู้แจ้งแทงตลอดนะจิตมันพลากออกจากขันธ์นะโยนทิ้งไม่ต้องรักษาอีกต่อไปนะกิจที่ต้องทำเสร็จแล้วคือไม่ต้องไปรักษาจิตใจอีกต่อไปแล้วไม่ต้องระวังอีกต่อไปแล้วขันธ์ก็อยู่ส่วนขันธ์วิญญาณธาตุก็อยู่ส่วนวิญญาณธาตุไม่คล้องแวกกันวันนี้ไงเทศยากขึ้นเอาง่ายๆก็แล้วกันนะมีสติรู้สึกกายรู้สึกใจไปนะทำให้ได้นะทำไป
แล้ววันหนึ่งพวกเราจะมาเป็นพยานให้หลวงพ่อได้ว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดเนี่ยไม่ได้มโนเอาไม่ได้มั่วเอาไม่ได้จินตนาการเอานะหลวงพ่อเรียนมาจากครูบาอาจารย์สืบทอดกันมาอย่างนี้นะรู้ทุกข์คือรู้ในขันธ์ห้าของเราตามความเป็นจริงรู้แล้วเห็นอะไรเห็นไตรลักษณ์พอแจ่มแจ้งว่าขันธ์ห้าเรานี่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ก็เป็นอันละสมุทัยได้คือหมดความอยากความอยากสารพัดอยากนะอยากอะไรอยากให้กายให้ใจเป็นสุขอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์มันก็อยากแค่นั้นแหละนะพอรู้ความจริงว่ากายใจรูปนามขันธ์ห้าคือตัวทุกข์ความอยากให้มันไม่ทุกข์ก็ไม่เกิดเพราะมันตัวทุกข์ก็จะไปอยากให้มันไม่ทุกข์ได้ไงแล้วก็ไม่มีความอยากให้มันเป็นสุขด้วยเพราะมันเป็นตัวทุกข์มันจะสุขได้ยังไงเห็นไหมรู้ทุกข์แจ่มแจ้งนะก็เป็นอันละตัวสมุทัยคือตัวอยากได้ทันทีที่สิ้นตัวอยากจิตก็ไม่หยั่งลงไปไม่หยั่งลงในอารมณ์ไม่หยั่งลงในภพทั้งหลายถ้ามีความอยากนะจิตจะหยั่งลงไปเกาะเกี่ยวอารมณ์ความทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกนี่ถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งก็ละความอยากได้ละความอยากได้จิตก็ไม่หยั่งลงไปในที่ใดที่หนึ่งเราก็จะแจ่มแจ้งในพระนิพพานขึ้นมาอันนั้นแหละคือมรรคคืออริยมรรคการรู้ทุกข์ไว้นะอย่ากลัวทุกข์แต่อย่าหาทุกข์ใส่ตัวหาทุกข์ใส่ตัวเช่นอยู่ดีไม่ว่าดีอย่าไปเล่นคาสิโนนะนี่อุบาทมากเลยนะอุบาทมากเลยเห็นแก่ตัวนะเห็นคนอื่นเป็นเหยื่อนะเห็นคนอื่นเป็นเหยื่อบาปกรรมหนักหนาเลยนะอย่าไปหลงเหยื่อนะอย่ากลายเป็นเหยื่อนะเราไม่ใช่ปลาหน้าโง่ที่จะกินเหยื่ออะไรที่พระพุทธเจ้าห้ามอย่าทำถ้าอยากมีชีวิตที่มีความสุขมีความเจริญนะละทางที่จะเสื่อมเสียทางที่จะเสื่อมนะเรียกว่าอบายมุขอบายคือทางเสื่อมมุขคือประตูปากทางแห่งความเสื่อมกินเหล้าเมายากินสารเสพติดทั้งหลายถ้าติดอยู่เลิกซะถ้าเคยขายก็เลิกซะนะอย่าทำทีนี้เขามีสำนวนอะไรอย่าหาทำภาษาอะไรของมันก็ไม่รู้อย่าหาทำแล้วมีบางคนมาหาหลวงพ่อบอกดีใจได้เห็นหลวงพ่อตัวเป็นๆแล้วแล้วตัวตายเองเห็นได้หรือเปล่าภาษาเดี๋ยวนี้แปลกๆอันแรกเลยนะสิ่งเสพติดทั้งหลายไม่เอาเที่ยวไม่รู้จักเวลาเที่ยวหามรุ่งหามค่ำดึกในวัดเขาอยู่กันเงียบๆก็มาร้องคาราโอเกะอยู่ข้างวัดและไอ้พวกร้องคาราโอเกะนะหาความพร้อมไม่ได้เลยมันไม่กล้าร้องที่บ้านกลัวหลังคาบ้านพังมันก็มาร้องตามร้านคาราโอเกะให้มันหนวกหูชาวบ้านเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยกลางค่ำกลางคืนก็อย่างหลวงพ่อนะทำงานเสร็จกลับบ้านเลยนะไม่ไปตะลอนล่อนเล่ที่ไหนกลับบ้านอาบน้ำกินข้าวพักนิดหน่อยพอผ่อนคลายก็ภาวนาแล้วนั้นไม่เที่ยวกลางคืนไม่ไปเที่ยวดูหรอกคอนเสิร์ตอะไรนะไม่ไปรู้จะดูทำไมเคยดูนะเคยเห็นเหมือนกันนะเขาเล่นคอนเสิร์ตจำไม่ได้แล้วที่ไหนจำไม่ถูกเห็นเขาเล่นไม่ใช่คอนเสิร์ตเห็นเขาเล่นละครนะพอเห็นเขาเล่นละครนะเขาทำหน้าเศร้าโศกเรามองปั๊บมึงหัวเราะอยู่ข้างในนี่หว่าไม่เห็นจะเศร้าตรงไหนเลยดูละครนะไม่มีความมันเลยนะเห็นมันยิ้มมึงยิ้มไปงั้นแหละข้างในมึงหน้าบึ้งดูแล้วไม่สนุกงั้นไม่ชอบดูนะหลวงพ่อไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงนะไม่ชอบเลยเสียเวลายิ่งหนังเศร้าๆอะไรเงี้ยไม่ดูหรอกถ้าดูหนังผี
ทำไมดูหนังผีรู้อยู่แล้วว่ามันโกหกนะส่วนไอ้หนังที่จะมาบิ้วให้ใจเรามีราคะมีโทสะอะไรแกว่งขึ้นแกว่งลงไม่ดูเสียเวลารำคาญธรรมดากิเลสเราก็เยอะอยู่แล้วให้ไปดูการละเล่นอะไรอย่างนี้ไม่เอาเล่นการพนันอันนี้ไม่เอานะคบคนชั่วเป็นมิตรเนี่ยเรื่องร้ายแรงเลยไม่ต้องมีเพื่อนมากมีเพื่อนดีสักคนสองคนก็เอาละแค่นั้นก็พอละมีเพื่อนมากยากนานวุ่นวายนะคบคนดีๆก็พอละแล้วก็อย่าขี้เกียจทำมาหากินนะเนี่ย6ประการนะทางแห่งความเสื่อมจำได้ไหมจำไม่ได้ไปดูเปิด Google ดูอบายมุข6ไปดูแล้วอย่าหาทำนะแล้วชีวิตจะเจริญนะเอาเวลามาภาวนาเข้าแล้วมาบ่นขอให้หนูภาวนาทำใดที่หลวงพ่อเห็นขอให้หนูเห็นมาเที่ยวขอหลวงพ่อก็จะตอบนะได้นะแต่ทำใดที่หลวงพ่อปฏิบัติหนูต้องปฏิบัติด้วยนะศีลสมาธิปัญญาต้องอบรมนะไม่เอาแล้วเทศให้ฟังเท่านี้เบอร์ 1เบอร์ 1รู้กายผ่านการเคลื่อนไหวเมื่อเผลอคิดสังเกตเห็นอัตตามานะโทสะกำหนดรู้แล้วจางคลายไปขณะภาวนากำหนดรู้ลมหายใจเมื่อเกิดผัสสะมีจิตดูอยู่จิตรวมมีบางอย่างผุดขึ้นมาดูจิตที่รู้นั้นอีกทีแล้วตั้งอยู่แบบเห็นภาพรวมระลึกรู้ได้ว่ายังตั้งมั่นอยู่พิจารณาดูกายเป็นธาตุที่มันจะขึ้นมาเองขอคำชี้แนะค่ะไปทำอีกไปดีแล้วทำไปอีกแต่อย่าน้อมจิตให้มันนิ่งอย่างนี้ตรงนี้ไปแต่งจิตนะมันก็คือพบอีกชนิดหนึ่งพบของนักปฏิบัตินะทำจิตให้ดูดีๆอะไรต้องจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นงั้นที่ฝึกอยู่ดีนะไปทำอีกไปรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นไม่ไปแต่งจิตตรงนี้แต่งจิตแล้วนะรู้สึกไหมรวบจิตเข้ามาทื่อๆนิดหนึ่งดูออกไหมหลวงพ่อบอกเร็วไปถ้าสังเกตออกก็ใช้ได้แล้วเบอร์ 1ภาวนาดีนะใช้ได้ไปทำอีกไปหลงแล้วรู้ไหมเบอร์ 1ใจไหลแวบไปตรงนี้พยายามบังคับมันพยายามควบคุมมันรู้ไหมอย่าไปบังคับมันถ้าบังคับมันจะแน่นขึ้นมาจะมีน้ำหนักขึ้นมาตอนนี้จิตมันมีน้ำหนักขึ้นมาดูออกไหมถ้ามันหนักขึ้นมานะแสดงว่าเราเข้าไปแทรกแซงมาแล้วเบอร์ 2เบอร์ 1ดีนะเก่งเบอร์ 2หลงรู้อยู่กับจุดปัจจุบันได้บ่อยขึ้นเมื่อรู้สึกตัวบางครั้งขันแยกรู้กายใจอย่างที่เป็นเห็นการดับแล้วว่างหลายครั้งรู้เบื้องหลังที่บงการสิ่งที่เราทำมีพุทโธเป็นวิหารธรรมและขยับนิ้วโป้งช่วยทั้งตอนทำรูปแบบและชีวิตประจำวันแต่ก็ยังหลงบ่อยควรปรับปรุงอะไรให้รู้สึกตัวมีจิตตั้งมั่นเดินอยู่ในทางได้ตลอดคะตลอดไม่ได้หรอกก็ได้บ้างหลงบ้างนะโดยภูมิของเรามันระดับนั้นไม่ว่ามันหรอกรู้อย่างที่มันเป็นไปค่อยๆฝึกไปนะอย่าน้อมจิตแบบนี้ตรงนี้น้อมจิตเข้าไปให้มันนิ่งแล้วอย่าเข้าไปแทรกแซงจิตรู้จิตอย่างที่จิตเป็นไม่ใช่ไปแต่งให้จิตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่าไปแต่งมันรู้ไปตอนนี้มันทื่อๆอยู่นิดหนึ่งรู้สึกไหมเนี่ยรู้อย่างนี้นะรู้ทันไปว่าตอนนี้ไปทำจิตทื่อๆแล้วรู้เฉยๆไม่ต้องแก้นะไม่ต้องหาทางแก้รู้อย่างที่มันเป็นนั่นแหละ
ถ้าเราเห็นสภาวะทั้งหลายทั้งปวงนะแล้วใจเราเป็นกลางเนี่ยสภาวะทั้งหลายทั้งปวงจะเท่าเทียมกันหมดเลยที่มันไม่เท่าเทียมกันเพราะเราเข้าไปให้ค่ามันงั้นถ้าใจเราแน่นๆขึ้นมาอย่าไปให้ค่ามันว่าไม่ดีก็แค่รู้ว่าตอนนี้มันแน่นๆอยากหายรู้ว่าอยากเนี่ยซื่อๆรู้ง่ายๆอย่างเนี้ยนะรู้ไปธรรมดารู้ด้วยใจที่เป็นกลางเบอร์สามภาวนาดีใช้ได้อะเบอร์สามปฏิบัติในรูปแบบเช้าเย็นวันละ 30-50 นาทีและฟังธรรมเป็นหลักระหว่างวันรู้ลมหายใจและอิริยาบถได้เป็นครั้งคราวมีความเข้าใจที่ได้ทำมาได้ทำมากขึ้นในเรื่องวงจรปฏิจจสมุปบาทและอริยสัจบางครั้งเหมือนเข้าใจแต่ก็ไม่แน่ใจขอสอบถามว่ามีความก้าวหน้าหรือต้องปรับแก้อย่างไรครับก้าวหน้านะแต่ว่าอย่าให้ปัญญาล้ำก็แล้วกันนะไม่ต้องรู้อะไรเยอะรู้ปัจจุบันอะไรเกิดขึ้นในกายในใจรู้สึกไปนะไม่ต้องรู้เยอะปฏิจจสมุปบาทอะไรนะยังไม่จำเป็นนะถ้ารู้เดี๋ยวเพลินคิดเยอะแต่ถ้ามันรู้เองเห็นเองไม่เป็นไรนะแต่อย่าไปคิดเยอะเบอร์สามภาวนาได้ดีนะใช้ได้เลยล่ะดีมากๆเลยเบอร์หนึ่งยังที่ว่าดีนะยังสู้เบอร์สามไม่ได้นะเบอร์หนึ่งยังมีติดเพ่งอยู่เบอร์หนึ่งรู้สึกไหมเพ่งอยู่ตอนเนี้ยทำไมต้องเพ่งเพราะอยากอะไรอยากดีอยากปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอะไรเงี้ยมันจะไปเพ่งเบอร์สามอย่าไปบีบจิตอย่างนั้นอย่าไปบีบมันลงมาธรรมดาที่สุดธรรมดานะให้เห็นมันทำงานไปเราจะไม่เข้าไปแทรกแซงมันยกเว้นเวลาจิตมันฟุ้งซ่านก็ทำความสงบเข้ามาอันนี้แทรกแซงงั้นสมถกรรมฐานเนี่ยมีการแทรกแซงจิตนะแต่วิปัสสนาไม่มีละรู้อย่างที่เป็นเบอร์สามคลายออกนิดนึงมันยังทำอยู่นะค่อยๆฝึกนะอย่าค่อยๆเห็นชัดขึ้นเบอร์สี่เบอร์สี่นั่งสมาธิดูร่างกายหายใจเน้นไปที่ความรู้สึกตัวใช้คำบริกรรมแล้วจิตไม่ชอบอึดอัดที่ผ่านมาเปลี่ยนวิธีปฏิบัติมาเรื่อยๆเมื่อรู้ว่าทำผิดอาศัยการฟังเทศน์ในการตรวจดูตัวเองเรื่อยมาในระหว่างวันอารมณ์หยาบๆเกิดขึ้นก็รู้ตัวได้บ้างขอคำชี้แนะครับไปทำอีกนะมันเป็นอย่างนั้นแหละค่อยๆพัฒนาไปอย่าน้อมจิตลงไปอย่างนั้นน้อมแล้วเดี๋ยวมันเคลิ้มโมหะแทรกเบอร์สี่ถอยขึ้นมาสิยิ้มหวานลืมตาสิยิ้มหวานรู้สึกไหมจิตมันซึมอยู่นิดนึงนะตอนที่ทำสมาธิเข้าไปโมหะมันแทรกนะต้องมีสติกำกับตลอดสายเลยนะมีสติไว้อย่าให้มันเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวไปให้จิตอยู่อย่างเนี้ยไม่ให้มันเคลิ้มลงไปแล้วรู้สึกร่างกายรู้สึกจิตใจไปถ้าต้องการพักผ่อนนะก็มีสติอยู่กับกรรมฐานของเราจิตสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างถ้าจิตเราเป็นกลางแป๊บเดียวก็สงบแล้วไหลไปคิดทราบไหมอย่าบังคับนะตอนนี้บังคับแล้วรู้สึกไหมไปทำให้มันทื่อๆขึ้นมาไม่ทำนะ
รู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นไม่ไปบีบให้มันนิ่งๆทื่อๆรู้สึกไปธรรมดาธรรมดาดีรู้สึกไปอย่างนั้นแหละเบอร์ 5เบอร์ 5ทุกวันมีเครื่องอยู่ด้วยการหายใจเข้าพุทออกโทแต่รู้สึกไม่ชอบอึดอัดรำคาญใจขอคำแนะนำกรรมฐานที่ตรงกับจริตนิสัยค่ะเรารักสวยรักงามนะรู้สึกในร่างกายไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายขยับรู้สึกร่างกายทำงานรู้สึกกายไปเบอร์ 6เบอร์ 6หลวงพ่อเคยบอกว่าตอนไหนควรทำสมถะตอนไหนควรเดินปัญญาแล้วจะแยกธาตุแยกขันธ์ได้ต่อไปจึงเพิ่มสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิในรูปแบบรู้สึกว่ามีสติรู้ตัวได้ไวขึ้นระหว่างวันจิตไหลไปอยู่กับลมหายใจเองอัตโนมัติเห็นจิตไหลเปลี่ยนแปลงไปมารู้สึกว่าภาวนาดีขึ้นแต่กลับทุกข์มากขึ้นที่ฝึกอยู่ผิดทางหรือไม่คะไม่ผิดหรอกถูกแล้วถ้าภาวนาแล้วมีแต่สุขแล้วผิดแน่นอนเลยภาวนาแล้วจะเห็นทุกข์นะแล้วประหลาดอย่างนะเรายิ่งเห็นทุกข์เท่าไหร่ใจเรายิ่งมีความสุขนะใจสบายขันมันทุกข์แต่ใจมันไม่ทุกข์ค่อยๆฝึกนะดีเบอร์ 7เบอร์ 7ยังคงมีการหลับในช่วงสั้นๆอยู่เป็นระยะซึ่งเป็นทุกครั้งที่ปฏิบัติในรูปแบบไม่ว่าจะทำกรรมฐานอะไรรู้สึกว่าการอยู่กับสภาวะไปเรื่อยๆจะทำให้เคลิ้มง่ายขอคำชี้แนะว่าควรถอยออกมาเป็นคนดูไหมคะถอยได้ไหมล่ะถอยได้ก็ถอยจิตที่มันฟุ้งซ่านมากนะพอลงมือปฏิบัติเนี่ยมันจะหลับแต่ถ้าเรามีสติอยู่ในชีวิตเราอยู่เงี้ยแล้วก็ร่างกายไม่ได้เหน็ดเหนื่อยมากนะนั่งแล้วมันก็ไม่ค่อยหลับนะแต่ถ้าใจเราเหนื่อยนั่งแป๊บเดี๋ยวก็หลับแล้วคอยรู้สึกนะรู้สึกร่างกายไปอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยรู้สึกตัวเรื่อยๆไปยืนเดินนั่งนอนนะเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้สึกทำบ่อยๆนะถ้าในชีวิตประจำวันเราทำได้เวลาไปนั่งสมาธิมันจะไม่ค่อยหลับหรอกแต่ถ้ากลางวันเราฟุ้งๆนะไปนั่งสมาธิแป๊บเดียวเราก็หลับแล้วเพราะใจมันเหนื่อยร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึกไว้นะรู้สึกบ่อยๆเนี่ยพยักหน้าก็รู้สึกยิ้มหวานช่วยยิ้มหวานรู้ไหมตอนนี้เห็นตัวเองยิ้มไม่ได้ดูกระจกนะรู้ด้วยความรู้สึกเอาคอยรู้สึกอยู่ในตัวเองไว้เรื่อยๆนะใช้ได้นะเบอร์ 8เบอร์ 8เห็นจิตบังคับไม่ได้มีกิเลสมากมายแต่มีสติรู้ว่าควรหรือไม่ควรทำอะไรจึงยับยั้งได้ต้องปฏิบัติอย่างไรให้ได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้คะก็ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาอะไรปฏิบัติอะไรก็มีเท่านั้นแหละเบอร์ 8สังเกตไหมเวลาเราทำสมาธิจิตมันเข้าข้างในนะเราก็เห็นมันทำงานได้มันยังขยับไปขยับมานะก็ให้รู้ทันเอาให้เป็นแค่คนเห็นนะอยู่ข้างนอกเราก็เป็นแค่คนเห็นอยู่ข้างในเราก็เป็นแค่คนเห็นระวังนิดเดียวเวลาเข้าไปข้างในเนี่ย
มันมีโมหะแทรกบางๆอยู่มันซึมลงไปนิดนึงรู้สึกไหมนะอย่างนั้นไม่ดีนะเท่ากับไปนอนจมโมหะอยู่สติมันอ่อนไปนะเพราะฉะนั้นพยายามฝึกข้างนอกเนี่ยให้ชำนาญแล้วเวลาเข้าไปข้างในมันจะไม่เคลิ้มไปอย่างนั้นโมหะจะไม่แทรกอยู่ข้างนอกนะหันซ้ายหันขวาอะไรเนี่ยรู้สึกไปเรื่อยๆนะรู้สึกตามธรรมชาตินะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ดีนะเดี๋ยวคอหักให้เป็นธรรมชาติแล้วรู้สึกไปเรื่อยๆดีขยันภาวนาใช้ได้บางคราวใจมันก็ท้อขึ้นมาก็รู้ว่ามันท้อนะท้อก็ไม่เลิกนะท้อรู้ว่าท้อรู้ไปอย่างที่มันเป็นเบอร์สี่อย่าดุนักดุเกินไปนะภาวนาเอาเป็นเอาตายไม่ดีนะเหนื่อยยิ้มหวานซิเบอร์สี่ยิ้มหวานเหมือนมีสาวมาบอกรักพร้อมกัน5 คนเห็นไหมใจเราขำรู้สึกไหมแต่ถ้าเราไปทำใจทื่อๆนะมันนิ่งๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้ดูใจเราธรรมดาไม่ได้ไปเพ่งเอาไว้นะฟังเรื่องขำๆนะใจมันก็ขำขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนให้เราดูเพราะฉะนั้นอย่าไปตรึงใจให้นิ่งเฉยๆอยู่นะให้เขาทำงานไปบังคับเขานิ่งเฉยเงี้ยมันจะไม่เดินปัญญาหรอกวันนี้เท่านี้นะตอนนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะก่อนหน้านี้เขาขายหมูเด้งนะ ตอนนี้มันเป็นหมูไปแล้ว มันไม่เด้ง เขามีตัวใหม่แล้วนะคาปิบาร่า หนูยักษ์ใครเคยเห็นยังไม่เคยเห็นก็ไปดูซะทำไมเชียร์ให้ไปดูสงสารว่าจะได้มีเงินกินขนมกินข้าวสวนสัตว์เราแต่ก่อนนะโอ้ยลำบากนะรายได้ไม่พอรายจ่ายสัตว์ก็ลำบากเอาเชิญไปดูคาปิบาร่าก็ได้มันมีลูก3 ตัวไม่ได้ให้หวย ได้ยินเลขแล้วไม่ได้เชียวบางคนผงานะ